สรุปมึกอ๋อนิดนึงเอาเลยพี่ไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้กำแพงนั่นละสรุปก็เมื่อกี้ถือว่าเป็นการเดินป่าที่ผิดทางนะครับต้องลงมาใหม่นะครับทางโชเฟอร์เรือนะครับต้องใช้เรือพายอันนี้จะเป็นของจริงนะครับโอ้โหเมื่อกี้เหนื่อยฟรีนะครับเมื่อกี้ถือว่าเหนื่อยฟรีจริงๆอ่ะมาดูเทคนิคนอกจากเดินป่าแล้วมาดูเทคนิคการขึ้นเรือของโตนนะครับไม่ไปก่อนที่จริงไอไปได้อีกนะเพราะตัวเล็กนี่คือเดี๋ยวเทคนิคการขึ้นเรือของโตนนะครับก็คือนับ3แล้วไงปล่อยให้คนอื่นไปก่อนนะครับซึ่งถ้าเธอนั่งนี้เรือมันจะจมเลยนะครับโตนเลยใช้วิธีดันเรือให้ดูนะครับว่าใช้ข้อมือเดียวสะกิดเรือถอยไปได้นะครับซึ่งเป็นดูเธอชี้นะครับอะไรกัดขานะครับไม่ใช่ที่ลื่นไงอ๋อที่ลื่นเมื่อกี้นะครับโตนนะครับนี่ฟรีเวทติ้งนะครับโตนก็โบกมือบายบายนะครับให้ทีมนี่แหละครับก่อนที่จะมารับอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง2 คู่นะครับนี้ก็ใกล้จะได้การ์ดแล้วนะครับซึ่งโตนนี่ก็มาไหว้แม่ย่านะครับที่ตชดนะครับซึ่งน้องทอยได้พาโตนมาไหว้แม่ย่าแล้วนะครับอันนี้เห็นไหมครับบรรยากาศนี่น้ำตกไตรคีรีไม่มีป้ายนะครับเลาะไปเลยเลาะไปตามนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้สุดที่เราเดินไปนะครับก็จะถึงน้ำตกไตรคีรีเมื่อกี้ผิดนะครับเป็นลำเล็กถ้าถึงลำใหญ่แล้วก็จะไลฟ์สดให้ดูอีกครั้งนะครับโตนอยากโฆษณาอะไรไหมครับในช่วงพักเบรกระหว่างรอเรือถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเพราะเรากินคอลลาเจนไอเม่ไอเม่นะครับดีนะครับมีอะไรนะครับคอลลาเจนคอลลาฟิลล่ะคอลลาฟิลไม่มีพี่มีวิตามินซีทำให้เราโดนอากาศแบบนี้ที่เป็นชื้นๆได้มันก็ไม่เป็นหวัดเพราะว่าวิตามินซีช่วยในการเสริมสร้างครับยังไงก็ช่วยอุดหนุนน้องด้วยนะครับโอเค